สวัสดีครับน้องๆทุกท่านครับกลับมาพบกับพี่ก๊อฟเอนจิเนียร์ติวเตอร์อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับพี่มีเฉลยข้อสอบนะครับของโรงเรียนจ่าทหารเรือนะครับวิชาคณิตศาสตร์นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าวันนี้มีข้อไหนที่น่าสนใจบ้างและเป็นปีไหนนะครับฝึกทำข้อสอบไปพร้อมกันนะครับเพื่อที่จะสอบเข้าโรงเรียนนี้ให้ได้นะครับโอเคมาเริ่มเลยนะครับก่อนอื่นนะครับพี่อยากจะแนะนำเว็บนะครับ quizengineertutor.com นะครับก็คือจะเป็นเว็บที่อยู่ภายใต้ของเว็บ Engineer Tutor จะเป็นเว็บหลักของเรานะครับซึ่งเว็บนี้จะเป็นเว็บที่เราออกแบบมาโดยเฉพาะในการทำข้อสอบออนไลน์นะครับน้องๆสามารถจะเข้าไปทำข้อสอบออนไลน์ของโรงเรียนจ่าทหารเรือได้เลยนะครับซึ่งมีหลายชุดหลายวิชาอยู่ในนั้นมีเฉลยเรียบร้อยนะครับและทุกอย่างฟรีไม่เสียเงินนะครับมีหลายๆโรงเรียนนะไม่ใช่แค่มีแค่จ่าทหารเรืออย่างเดียวนะครับจ่าทหารอากาศเตรียมทหารนายสิบตำรวจนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับลองเข้าไปดูกันได้นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับข้อนี้นะครับเป็นของจ่าทหารเรือปี59นะครับเขาบอกว่า A มากกว่า1เนาะแล้วเขาก็ให้ตัวนี้มาและเขาให้เราหาตัวนี้เนาะมันคือการเขียนสมการนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าข้อนี้เราทำยังไงดีนะครับพี่ขอเริ่มจากตรงนี้เนาะพี่จับตัวนี้มานะก็คือเป็น root a บวกด้วย1ส่วน root a นะครับเท่ากับ4เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่จะยกกำลังสองนะทั้ง2ฝั่งเลยพอเรายกกำลังสองทั้ง2ฝั่งเนี่ยเราจะได้ว่าตัวตรงนี้นะครับจะใช้กำลังสองสมบูรณ์เนาะเป็นหน้ากำลังสองนะครับบวกด้วย2หน้าแล้วก็หลังนะครับแล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็ตัวนี้ก็จะตัดกันเนาะมันก็จะเหลือแค่นี้ root a กำลังสองเนาะซึ่ง root a กำลังสองตัวนี้มันก็คือได้ a นะได้ a แล้วบวกกับ2ตัวนี้ก็คือ1ส่วน root a กำลังสองนะครับก็คือบวกด้วย1ส่วน a เท่ากับ4กำลังสองก็คือ16นะครับมันจะได้เป็น a บวกด้วย1ส่วน a เท่ากับ14นะอันนี้พี่เก็บค่าไว้ก่อนต่อมาเขาถามตัวนี้ใช่ไหมเขาถามตัวนี้เดี๋ยวพี่จะเริ่มหาตัวนี้ก่อนก็คือเป็น root a ลบ1ส่วน a กำลังสองว่าได้เท่าไหร่ก็กระจายกำลังนะครับ root a กำลังสองลบด้วย2หน้าหลังนะครับแล้วบวกด้วยหลังกำลังสองเนาะแบบนี้นะครับตัวนี้ root a กำลังสองก็ได้ a เนาะตัวนี้ก็ตัดกันก็เหลือลบ2แล้วก็บวกด้วย1ส่วน a นะครับซึ่งในที่นี้เราจะได้ว่า a บวกด้วย1ส่วน a ตัวเนี้ยมันคือ14เพราะฉะนั้นพี่จะย้าย14มาเลยมันจะกลายเป็นแบบนี้14ลบ2เท่ากับตัวเนี้ยพี่ให้เป็นตัว x แล้วกันเนาะเท่ากับ x ซึ่ง x ก็จะเท่ากับ12นะครับซึ่งน้องลองดูนะ x มันคือ root a ลบ1ส่วน a กำลัง2แต่ที่โจทย์ให้หาคือ root a ลบ1ส่วน a ธรรมดาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่ต้องการหาอันนี้พี่ก็ต้องsquare root ทั้ง2ฝั่งถูกต้องไหมฉะนั้นแล้ว root a ลบ1ส่วน a ธรรมดาเนี่ยนะครับขอโทษทีนะลบ1ส่วน root a ธรรมดาเนี่ยมันต้องได้เป็น root x ถูกปะก็คือฝั่งเนี้ยเรา square root ไปอย่างนี้เนาะพอ square root ปุ๊บ square root มาเจอกำลังสองมันก็หายใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะติด square root ฉะนั้นแล้ว x ตัวนี้เราได้ละก็คือ root 12เราต้องมาหา root 12คืออะไรเนาะ root 12นะครับมันเกิดจาก4คูณกับ3นะครับ4มันเกิดจาก2คูณกับ2ฉะนั้นแล้ว root 12เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ2 root 3ข้อนี้นะครับจะตอบ2 root 3นะตอบข้อ4นะครับโอเคนะอันนี้พี่ขอลบนิดนึงนะก็คือเราจะได้ละนะครับว่า root x เท่ากับ root 12เนาะแล้ว root 12ตัวเนี้ยมันก็คือ2 root 3นะครับโอเคเนาะซึ่ง x เราหามาจากตรงนี้นะครับข้อนี้ไม่ยากนะครับข้อนี้ไม่ยากนะครับถ้าใช้เวลาข้อนี้อาจจะประมาณสัก2นาทีเนาะสำหรับน้องๆนะครับไม่เกิน2นาทีนะโอเคมาดูข้อต่อไปกันนะครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าเรื่องของวิชาสถิตินะครับมันจะมีเรื่องของเปอร์เซ็นต์ไทน์เนาะหลักๆไอ้ตัวที่เป็นค่ากลางพวกนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด3ตัวนะหลักๆก็คือจะเป็นเดย์ไซน์ควอไทน์เปอร์เซ็นต์ไทน์เนาะก็คือเปรียบเทียบกับอะไรควอไทน์คือเปรียบเทียบกับ4ใช่ไหมครับn ส่วน4เนาะถ้าเป็นเดย์ไซน์ก็คือเปรียบเทียบกับ10เปอร์เซ็นต์ไทน์ก็คือเปรียบเทียบกับ100อย่างนี้เนาะในที่นี้มันจะเป็น p55 ก็คือเปอร์เซ็นต์ไทน์ที่55มาการที่น้องจะทำค่ากลางนะอย่างแรกน้องต้องเรียงข้อมูลก่อนซึ่งในที่นี้เขาเรียงมาให้เราแล้วนะในที่นี้เขาเรียงมาแล้วดูเบื้องต้นเนี่ยต้องหาค่า a แน่นอนละถูกไหมซึ่งค่า a ก็ต้องมาจากตัวเนี้ยที่เขากำหนดให้มาพอเราหาค่า a มาได้น้องก็จะกลายเป็นว่าตอนนี้น้องได้ทุกเลขเลยแล้วเขาให้หาค่าเฉลี่ยใช่ไหมน้องก็จะเอาทั้งหมดนี้มารวมกันเนาะแล้วหารด้วย n ก็คือหารด้วยจำนวนทั้งหมดนะครับตอนนี้พี่จะหา a ก่อนนะขั้นแรก p55 p55 ก็คือ55ส่วน100เนาะn บวก1นะครับมีกี่จำนวน1 2 3 4 5 6 7เนาะ
ก็คือจะเป็น55ส่วน10คูณด้วย7บวก1เป็น8นะครับเราจะมาแก้ตัวนี้ก่อนนะครับว่าตัวนี้ได้อะไรนะพอเราดูตัวเนี้ยมันจะได้เป็น22ส่วน5นะน้องตัดกันไปนะหรือได้เป็น 4.4 แสดงว่าเปอร์เซนต์ไทล์ที่55เนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งที่ 4.4 ตำแหน่งที่1 2 3 4 5แสดงว่าตำแหน่งที่ 4.4 เนี่ยมันคือตำแหน่งที่อยู่ระหว่างตำแหน่งที่4กับตำแหน่งที่5ถูกต้องไหมตำแหน่งที่ 4.4 มันจะอยู่ประมาณนี้อยู่กึ่งกลางมันไม่ใช่กึ่งกลางนะครับคืออยู่ระหว่างตำแหน่งที่4กับตำแหน่งที่5หมายถึงว่าค่าของมันนะเพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่าตำแหน่ง 4.4 ตัวเนี้ยมันคือตัวไหนมันคือเท่าไหร่นะครับโดยที่ในที่นี้เขาบอกว่า p55 มาได้12เนาะแสดงว่าตำแหน่งที่ 4.4 เนี่ยมันคือ12มาเรามาเริ่มนะตามมาเริ่มกันก่อนนะครับน้องลองดูนะตำแหน่งที่4กับตำแหน่งที่5เนี่ยพี่จะเขียนใช้ตัวมันเขาเรียกว่าอะไรนะใช้มันหยัดตะยางนะครับมาช่วยตำแหน่งที่4กับตำแหน่งที่5เนี่ยมันต่างกันอยู่1ตำแหน่งเนาะเพราะฉะนั้นต่าง1ตำแหน่ง1ตำแหน่งค่าต่างกันก็คือ15ลบ a ถูกไหมตำแหน่งต่างกันอยู่1ค่าต่างกัน15ลบ a แต่ตอนเนี้ย4.4 มันก็คือเท่าไหร่ 0.4 ถูกไหมระหว่าง4กับ5ใช่ป่ะแล้วถ้าต่างกัน 0.4 ล่ะค่าต่างกันเท่าไหร่เศษส่วนตัวคูณก็จะกลายเป็น15ลบ a ส่วน1คูณด้วย 0.4 นะครับถ้าเกิดพี่เขียนดีๆก็จะกลายแบบนี้15ลบ a คูณกับ 0.4 นะครับอันนี้ก็คือค่าต่างกันอยู่เท่านี้แต่เวลาที่น้องเอาไปใช้จริงๆตำแหน่งของตัวเนี้ยมันต้องเอามาบวกกับ a ถูกไหมเพราะว่าไอ้ค่าที่เราได้ตรงนี้ครับมันคือค่าที่ตำแหน่ง 0.4 ถูกไหมก็คือตัวเนี้ยถ้าเกิดเราเปรียบเทียบใช่ไหมถ้าเกิดจะให้พี่เขียนให้มันชัดๆหน่อยนะเดี๋ยวพี่ลองเขียนให้ดูนะถ้าเปรียบเทียบชัดๆก็คือสมมุติตรงนี้ตำแหน่งที่4ใช่ป่ะตำแหน่งที่5ใช่ไหมน้องอย่าสับสนนะตำแหน่งกับค่าไม่เหมือนกันตำแหน่งที่4ตัวนี้มันมีค่าเป็น a ตำแหน่งที่5มันมีค่าเป็น15แต่ตำแหน่งที่ 4.4 เนี่ยมันอยู่ประมาณนี้ซึ่งค่าตรงนี้ที่เราได้มันคือตรงเนี้ยมันคือเขาเรียกอะไรมันคือค่าที่อยู่ตรงเนี้ยค่าดิฟระหว่างตำแหน่งที่4กับตำแหน่งที่5ซึ่งถ้าน้องอยากที่จะรู้นะครับน้องก็ต้องเอาตำแหน่งเอาค่าที่ดิฟตัวเนี้ยมารวมกับค่าในตำแหน่งที่4มันก็จะได้ค่าของเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่55งงไหมเพราะนั้นถ้าเกิดเขียนให้ถูกต้องเนี่ยมันต้องเขียนอย่างนี้เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่55เนี่ยมันจะได้เท่ากับเอาค่าดิฟตัวเนี้ย15ลบ a คูณด้วย 0.4 เนี่ยเอามาบวกด้วย a ก็คือพูดง่ายเอามาบวกในตำแหน่งที่4ถูกไหมตัวนี้คือตำแหน่งที่4ตัวนี้คือ 0.4 บวกกันก็จะกลายเป็นตำแหน่ง 4.4 ซึ่งมันมีค่าเท่ากับโจทย์บอกว่าเท่ากับ12เนาะจบละที่เหลือคือการแก้สมการนะครับที่เหลือคือการแก้สมการพี่ขอลบนะครับพี่ขอลบมาเขียนต่อนะครับตรงนี้เราก็จะแก้สมการต่อนะครับน้องคูณเข้าไปเนาะแก้สมการออกมานะครับเดี๋ยวพี่แก้ให้ดูก็ได้เนาะเพื่อน้องๆอาจจะยังแก้ไม่เป็นนะครับเท่ากับ12เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่คูณเข้ามานะครับพี่คูณเข้ามานะครับตัวนี้จะได้เป็น6เนาะตัวนี้จะได้เป็น 0.4a แล้วก็บวก a นะเท่ากับ12นะครับ6แล้วก็ 0.4 บวก1เนาะจะได้เป็นบวก 0.6a เนาะเท่ากับ12 0.6a จะเท่ากับ6นะครับ a จะเท่ากับ6หารด้วย 0.6 หรือว่าได้10ตอนนี้เราได้ค่า a แล้วนะ a ได้10พอพี่ได้ a เป็น10ปุ๊บพี่เอา a มาแทนในนี้แล้วมาหาตัวที่เป็นค่าเฉลี่ยอีกทีหนึ่งนะครับก็คือจับทั้งหมดเลยมารวมกันแล้วหารด้วย7ก็จะได้เป็นค่าเฉลี่ยออกมาเนาะนะครับฉะนั้นแล้วตัวนี้เดี๋ยวพี่เขียนให้ดูนะเราต้องการหา x bar ใช่ไหมมันจะจับทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเลยนะครับก็คือซิกมา x ซิกมาตัวนี้รวมกันแล้วหารด้วย n ซึ่งน้องเราไปรวมกันดูนะครับมันจะได้เป็น84นะหารด้วย7ซึ่งก็คือ12นะข้อนี้จะตอบ12นะตอบข้อ2นะครับถามว่าข้อนี้ยากไหมข้อนี้ก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะถ้าเกิดเปรียบเทียบก็คือเป็นข้อที่กลางค่อนมาทางยากนะครับอาจจะใช้เวลาในการคิดนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่ายากจนเกินไปนะแต่อาจจะต้องมีคอนเซปต์พอเข้าใจคอนเซปต์นิดนึงเนาะในเรื่องของค่าดิฟต่างๆว่ามันจะเอาไปรวมกันยังไงนะครับโอเคนะครับวันนี้พี่ก็คงมีประมาณนี้นะครับสำหรับการเฉลยข้อสอบโรงเรียนจ่าทหารเรือนะครับก่อนที่ปิดคลิปนี้นะครับยังไงพี่รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อที่จะให้น้องๆนะครับ
ได้ทราบเนาะเวลาเรามีวิดีโอใหม่ๆอัปเดตนะครับน้องๆจะได้เข้ามาดูกันนะร่วมลุยไปพร้อมกันนะครับเพื่อจะสอบเข้าโรงเรียนจ่าทหารเรือให้ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพี่มีเฉลยข้อสอบของอะไรเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับสวัสดีครับ